สวัสดีครัสวัสดีคบรัสวัสดีจ้าบยินดีต้อนรับนะครับสู่ช anel แฟนบอยมาแล้วก็เธอกับพาร์ทที่เป็นการ recap Only Friends Dream On EP ที่1จ้ะถูก แซบตาลอยเธอ ลอยไหม ก็ทำตาลอยหน่อยสิป้าทำตาลอย ลอยแบบนี้เออลอยมาเลยจ้าติ๊งตองปริง ขอบขอบคุณล่วงหน้าสำหรับการสนับสนุนทั้งการโอนด้วย QR code นี้ เอและการ และ subscribe และการแชร์พูดถูคุยกแล้วก็มาเนาะพูดคุยกับพวกเราด้วยอ่นะจ๊ะต้องครับอ่ะพาร์ท recap เดี๋ยวขอ recap เนื้อเรื่องกันก่อนนิดหนึ่งมาทำความเข้าใจตรงกัน โอ้โหแจ็คกับอ่ะดีนแฟนเก่าอ่ะเราเริ่มแจ็คกินแฟนเก่าขอเริ่มที่เซนเตอร์นะคือแจ็คดีนนะอืมอ่ะแล้วอ่าแจ็คเนี่ยเป็นพี่น้องกับอูชื่ออูชื่ออะไรยังไม่รู้จำชื่อไม่ได้เลย บอกแล้วไม่ซีเรียสเนื่องจาก1ไม่มีโอเคทางจำชื่โอ้อใครได้อยู่แล้วค่ะอีพีหนึ่งอ่ะจำไม่เป็นไรวันนี้จำแจ็คดีนได้เก่งมากเออจำแจ็คแจ็ดีนได้คดีนแล้วก็เป็นน่าจะเป็นพี่น้องหรือลูกพี่ลูกน้องก็ไม่รู้เนาะเพราะปีเดีดูโทยวกันไงนน่าจะดูโทนน่าจะพี่น้องเลยแหละหรอกับตัวอูอืซึ่งตัวอูมเนี่ยมีความเป็นไบเซ็กชวลในใช่เรื่องถูกไหมหญิงได้ถูกต้องอ่าชายได้อ่าอ่าเขาก็ได้ไปวันไนท์กับราฟี่ปะ ใช่ลาฟี่ราราฟี่ฟี่ราฟี่อ่าซึ่งราฟี่เนี่ยชอบแจ็คมาน่าจะมานานแล้วในปีหนึ่งแหละคิดว่าถูกต้องลาฟี่ชอบแจ็คถูกถูกต้องอืมอันนี้คือวงนี้นะ4 คนในอืมขณะที่คู่นู้นน่ะคู่ของตัวก็คือลาฟี่อ่าลาฟี่คู่กับโรมชื่อโรมโรมเหรอโอมชื่อโรมฉันจำได้สัมภาษณ์มาอ่าแล้วก็แล้วก็จะมีอีกคู่หนึ่งที่แตกออกมาที่ตอนนี้ยังก็ก็คือเป็นกลุ่มเพื่อนเป็นกลุ่มเพื่อนของแจ็คอ่าก็คือก็ตัวคือตัวอ่า ตัวเนี่ยเป็นเพื่อนแจ็คอืคือมในกลุ่มก็จะมีตัวมีทิมมี่ก่อนใช่ไหมทิมี่ก็คือสุดยอทิมี่ตัวดทิมมี่สุดยอด อ่าอ่าแต่ตัวเนี่ยดูแล้วชอบพี่จอร์จชื่ออะไรน่าจะนะอดัมอาโนอาโนอาโนอดัมอาโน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 อ่าหมอมาค่ะซึ่งแอบอาโนชวาร์ซเนแอบกเกอร์เลยค่ะชอบเพื่อนอยู่อะไรอย่างนี้ใช่แอบชอบเพื่อนอ่าก็คือคู่นี้จะเป็นการแอบชอบเพื่อนกันแอบชเป็นอีกอบเพื่อนฟิลหนึ่งส่วนคู่แอบนี้เป็นแฟนเก่าคู่กลาอืง มอ่าส่วนอีกคู่หนึ่งก็คือคู่วันไนท์เป็นแบบคู่กัดวันไหนคู่กัดวันไนท์อืโอ้โหมแล้วสามรสชาติแล้วเราก็จะเห็นอันเนี้ยนิดนึงก็คือตัวของเรย์กับแซน แซนแฟนเนี่ยน่าแซนเรย์จะเป็นรุ่นพี่เนาะถูกไหมใช่หรือเป็นรุ่นเพื่อนรุ่นพี่เพราะว่าตอนท้าย EP ที่แล้วอ่ะจะได้มาที่ตัวของมิกอะเดินเข้ามาในเรื่องตอนนั้นเรายังไม่รู้ชื่อเนาะใช่ใช่แล้วบอกขอเป็นเพื่อนด้วยได้ปะอืมเอ่าอออันนี้ฉันก็เลยสงสัยไงว่าเอ๊ะฉากนั้นน่ะตัวของแม่หญิงเลไลก็อยู่นี่ใช่ก็เลยแอบแบบว่าเอ๊ะทำไมถึงแบบเฮ้ยสนิทกับแซนแต่ว่าไม่ได้รู้จักกับแม่หญิงเลไลอยู่ใช่ไหมตอนนั้นนางตั้งแถวอยู่ใช่ป่ะน่าจะต้องอยู่สิว่าเป็นฉากอยู่สุดท้ายไงอยู่ฉากอยู่ปิดไงอ๋อในโฮมสเตคือย์นั้นน่ะอ่าเออ คืออาจจะไม่ได้เมนชั่นชื่อก็เลยไม่รู้ชื่อหรือเปล่าหรือก็ตัวแค่เห็น ละคร existing อยู่หรือบางทีเขาอาจจะพูดว่าตัวละครอาจไม่จะเป็นคนละตัวได้แนะนำกันกันก็ได้อะไรเอย่างเงี้ยไม่ว่าเป็นได้แนะแฟนนำกันกันประมาณนั้นอาจจะแบบโฟกัสไปที่ตัวแซนอย่างเดียวหรือเปล่าแล้วก็แบบเล็งเอาไว้ก็ไม่รู้อย่างเงี้ยอืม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 อ่ะทีนี้มาพูดถึงอันนี้คือตัวละครและเส้นโยงความสัมพันธ์ก็ตัวของพี่แจ็คเนี่ยก็เป็นผู้กำกับละครเวทีของคณะอืมอ่าซึ่งดีนก็กำลังแคสกำลังแคไปแคสซึ่งดีนสเป็นตัวเอกหามาตลอโรมิโอดแอนโรมิโออืมอืมซึ่งดีนก็เขาเรียกว่ารับมงยืนหนึ่งอ่าไม่มีใครมาแทเป็นอ่นที่าอ่า แล้วแล้วก็ตัวของลาฟี่ก็ลาฟี่เข้ามาซึ่งพัฒนาอืมฝีมือมาแล้วซึ่งลามาฟี่กับชิงบทดีนเนี่ยน่าจะได้บทเดียวกันน่าจะแคสบทเดียวกันเลยตัวละครเดียวกันโอ้ใช่อ่าก็อีกตัวหนึ่งก็คิดว่าน่าจะเป็นอาโนเข้ามาเล่นอืมอ่าโอ้โดยที่โหตัวทำคอสตูมถูกไหมตัวทำคอสตูมอืมถูกต้องแสดงว่าอันเนี้ยถ้าสมมุติอาโน
คิดว่าได้แหละคิดว่าได้ได้คิดว่าได้มาเป็นตัวเอกใช่ไหมอืมแล้วอีกคนหนึ่งเนี่ยแล้วมันเล่นน่ะซึ่งเราไม่รู้ไงเราไม่รู้ว่าอาโนอาจจะไปชอบดีนหรือไปชอบลาฟี่เข้าหรือเปล่าเราก็ไม่รู้แล้วสมมติถ้าชอบถ้ามีอะไรกันปุ๊บตัวทำไงอ่ะชิบหายนี่แหละไงคะแล้วคือตัวจากคนที่ดูเหมือนจะแบบแบ๊วใสสาวน้อยอะนึกออกปะเอฉันว่าถ้านางอเทิร์นร้ายอะฉันว่านางร้ายมากนะเว้ยคือเหมือนนางเลงของนางมาตั้งนานแล้วมันดูแบบมันดูไปได้ดีอะใช่เหมือนไม่มีใครแย่งนางอ่ะใชเพื่อน่แบบไอ้นี่กันหมดอุ๋ยแล้วถ้าแบบสมมุตินะว่าเป็นดีนนะอืมแล้วดีนเนี่ยก็เป็นเพื่อนกับตัวถูกไหม ใช่ซึ่งดีนเนี่ยเป็นคนแบบส่งเสริมให้ตัวเฮ้ยมึงชอบเออมึงก็เดินหน้าเธอเรื่องรักกับคือเขายังโหดอีกคือถ้ามันกลายเป็นสามเศร้าอ่ะมันจะโหดมากแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าในกรณีที่อยู่ดีๆดีนจะมาแย่งเนี่ยยากหน่อยในความรู้สึกเออมันจะแค่ต้องรู้สึกว่ากลายเป็นมันต้องกลายเป็นอาโนอาโนชออยู่ดีบดีน มันชอบดีนขึ้นมาใช่ว่าอาโนอันนี้แหละชอบดีนแล้วยายดีนน่ะน่าจะมีความอ้อยใจใช่ว่าเผลอๆถูอาจจะไปกมีอะไรกันน่ะแล้วยายถูตัวมากรู้เจดีอ่ะเนี่ยเหมือนแบบเอาไปทั่วอืมยายดีหยุดค่ะนางเปิดหรือไม่ยายดีนางก็แค่เปิดดีลเปิดอ่อยเพราะยายดีน่ะนางเห็นไหมดูว่าแล้วนางอ่อยเล่นน่ะนางเไม่ได้เอาจริงออนางอาจจะมาอ่อยแบบบริหารเสน่ห์อาโนก็ได้ไงแล้วอาโนอาโนดันดันชอบจริงคิดจริงเออทีนี้แหละตายหองทีนี้ล่ะ ทอหอแล้วมันก็จะแค่อีมีตัวละคพีหนึ่งรของก็แซ่บแล้วนะถ้าจำได้จะมีนีโออ่ะเข้ามาปั่นด้วยนึกออกปะนีโอโอ้โหยังไม่มาไง EP นี้ไงแต่ถ้าชีกลับเพราะว่าในเทรลเลอร์นางมาถูกปะแล้วน่าจะเข้ามาถูกปั่นจริงแน่ๆอ่ะเจบอสตันตัวเยบอส ร้ายของ เรา เยบอสตันกลับมาให้สรรเสริญอีกแล้วเธอเอางี้คือนะ EP หนึ่งเมื่อกี้นะโยงใยพอแล้วนะแล้วที่เราคิดต่อไปนี้โยงถ้ามีใยคูณสองนะ แล้วถ้ามีเยบอสตัอีบอสนเชื่อเลยตันมาอีกนะอีบอสตันไม่ได้พักอีกจะ เพราะอีบอสตันต้องมากวาดทั้งสิ่งทุกสิ่งในสารโลกนี้ เอออ่ะสำหรับคนที่มาเพิ่งติดตามเนอะอืม แล้วงงว่าเรายังไม่ได้เคยดูภาคหนึ่งอะจ๊ะไปดูภางงว่าบอสคหนึ่งก่อนค่ะตันคือใครไปดูนะจ๊ะไปดูภาคหนึ่งค่ะแซ่บลืมเหมือนกันสุดๆแล้วยายบอสตันคือมูลิเน็กชั้นดี ปั่นละเอียดเลยอ่ะใช่แค่คิดก็โอ้กลัวแล้วเนาะแต่พอพูดถึงวันนี้ที่เราเห็นนะ สิ่งแรกที่ต้องชมแล้วรู้สึกได้จริงๆ คือซาวด์ดีอืมมาก จริง อัก outstanding กรีสุดอักกรีเหมือนกับแบบจัมันงหวะคือ5 4 3 2 1ปึ้งคือปึ้งต้องบอกว่าถูกที่ถูกเวลาและถูกโทแบบนี้นเลยๆถูกถูกโทถูกนด้วย คือมันอันถูกไปไหนที่มันหมดอ่ะ เป็นการเปิดตัวมันก็จะเล้าจังหวะปึ้ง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 กับปั้งใช่แล้วหนักเบาดี อืดีมากมแล้วซาวด์กับแสงมาด้วยกันคือด้วยความที่เรื่องเนี้ยมันเป็นความละครเวทีมีฉากในผับกลางคืนป้าว่าแสงกับซาวด์อ่ะมันมาจังหวะมันดีดีมากอ่ะเออซาวด์คอสตูมอีกมุมแดงมุมน้ำเงินโผล่เข้ามาอะไรโอ้โหเงี้ยมันส่งไปหมดเลแทยอ่ะ แต่ละแนแต่ละแนต่อยกันเลยค่ะ คือแล้วแล้วส่วนตัวอันเนี้ยแอบคิดอยู่แล้วเพราะว่าในฉากนั้นอะตอนดีนั่งอะแล้วตัวของแจ็คอะเป็นตัวหลักถูกป่ะเหมือนกับเป็นอืมตัวแกเออนกลางตัวหนึ่งแจ็คกับดีเป็นตัวแกนกลางคือในใจอะคิดแล้วว่าเฮ้ยทำไมฉากในผับแล้วทำไมแจ็คใส่แบบทำไมแจ็คใส่ขาววะเออแล้วมันไม่ใช่ขาวที่เป็นแบบขาวเด่นไม่ใช่ขาวสว่างอะมันเลยรู้สึกเอ๊ะทำไมแจ็คใส่สีนั้นแต่พอน้ำเงินเข้ามาสักพักแดงเดินเข้ามาโอเค เรียบร้อยค่ะกรรมการมาแล้วค่ะ โอเคกูเก็ตแล้ว แล้วน้ำเงินเดินมาไปนั่งฝั่งตรงข้ามตอนแรกก็งงนะเพราะว่าอืมมันจะเอทำให้อน้ำหนักภาพมันเทใช่เออ๋ออเว้นไว้ให้แดงเดินเข้ามานั่ง เอ เอออโอ้โหอร่อยคิดมาแล้วอร่อยคิดมาแล้วแล้วเปิดมาด้วยเยลลี่บูมอ่ะนางเล่นอ้อยมากนะยะคือบอกเลยว่าเออแต่ละคนเล่นได้บียอนมากนะแล้วเรื่องเนี้ยจริง ประธานโทษนะคะเคตัวใหญ่ทุกคนเอแล้วเล่นกันเหลืออตัวกระเปียกเดียวทุกคนเออไม่ใช่แค่ตัวใหญ่นะขอโทษนะอันนี้สารภาพเลยว่า
ตอนเห็นเยลลี่บูมมาเป็นปะทะกับมิกซิลอ่ะอืฉันม นึกถึงสมัยก่อนที่เยลลี่บูมตาม ตามจีบมิกหยุดซิลค่ะเขาไม่ได้จีบกันอ่ะอยู่นะคะ ตบกันแล้วค่ะ ตอนนี้ตบกันแล้วว้ายคือเรายังจำทวิตเตอร์สมัยนั้นได้อยู่เลยจีบใช่ไม่พักจีบทุกสิ่งอ่าจีบในไลแล้วก็โดนฟ์ใดๆอย่างเงี้ยแล้วก็โดเนเฟรนด์โซนออใส่ขอบคุณเนะเพื่อน เออ อเออแต่มาถึแต่ณงวันนี้วันนี้โอ้มาถึงปะแล้วทะกันเออสุดเลิศๆเนอะแล้วฉันชอบฉากตอนที่ไปแคสติ้งเลยเธออืมดับเบิลแคที่นางสอัพูดนนั้นนะบทกันอะ Doublecast ดับเอเบิลแคสอแล้วตีเล่นคนความคนละละอารมณ์แบบเห็นปะเออคือชอบอย่างชอบกับเจ๊จุกเลยแล้วก็ชอบตอนที่แจ็คมาสุดเลยว่าสองคนเนี้ยคาแรคเตอร์เดียวกันนะมันคืออืมตัวละครเดียวกันจริงๆมันไม่สามารถเอาสองตัวละครเนี้ยไปเป็นโรมิโอสองคนที่มารักกันได้อะมันดูอืเป็นตัวละครมที่อยู่เป็นฝั่งเดียวกันแต่ตีความไม่เหมือนกันอืมยังเป็นโรมิโอฝั่งขวานะเนอะอืใช่มชอบเหมือนกันเราเล่นดีทั้งคู่ใช่ใช่แล้วก็ถ้าสังเกตนะไม่ไม่รู้คิดเองหรือเปล่ามันจะมีความเป็นเทเตอร์เพลย์ซ้อนกันอยู่ถูกมันจะมีการแบบเข้าซ้ายออกขวาเข้าซ้ายออกขวาคนอยู่กลางออกขวาอะไรอย่างเงี้ยเออใช่ อยู่แบบนั้นแล้วตัวละครเด่นจะเดินเข้าเซ็นเตอร์สเตจไม่ว่าจะเป็นฉากตอนเลือกประธานไอ้อืมเรื่องร่วมกับถูกป่ะแล้วพูดอืถึงดีนแล้วมดีนเดินแหวกมาตรงอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นออืย่างนี้มตลอดเวลาเนอะเนอะมันมีความแบบนั่นอยู่มีเทเตอร์เพลย์เล่นอยู่ตลอดอืม อืมดีแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่คิดว่าน่าจะต้องพูดถึงเหมือนกันก็คือการตัดต่ออืมอืมชอบเหมือนกันโดยเฉพาะฉากเลิฟซีนตอนท้ายเธออืมเขาสามารถตัดต่อให้มันไม่ดูโป๊อ่ะมันโปรมากนะคะมันโป๊นะแต่ว่าเขาสามารถตัดต่อแล้วบังไม่ให้เห็นส่วนที่ไม่ควรเห็นคือป้ารู้สึกว่าอะไรแบบนี้คือฉากนั้นถามว่าเลิฟซีนแซบไหมแซบมีจูบมีลิ้นมีอะไร whatever อ่ะแต่ว่ามันดูไม่ใช่แค่ไม่โป๊แต่มันดูไม่อนาจารด้วยอืมอืมมันคือเลิฟซีนมันคือเลิฟซีนมันอ่าไม่ใช่เซ็กซีนมันคือเลิฟซีนที่ทำหน้าที่ในซีรีส์เออนึกออกไหมเราไม่ได้รู้สึกว่ามันคือฉากวาบหวิวอนาจารที่แบบจะไปอยู่ตามเว็บอะไรก็ไม่รู้อ่ะอืมอืเออมมันมีศิลปะของมันซึ่งอันนี้เราชอบนะแต่แต่มันก็ต้องยอมไปจนถึงรับว่ามัจุดนเผ็ดจที่ริงแบบเกือบแล้วเนอะอืเกือบมแล้วเหมือนกันเนอะเพราะว่ามันทางทูปเมื่อกี้ดูเรายังแบบอืมแบบอ่ะอืมโอ้โหแล้วก็อีกนิดนึตัดงอะไรอย่างงี้ใช่ใกล้ละแต่แต่ถามว่า มันก็แบบๆแต่แล้วใช้การตัดต่อช่วยได้ดีแต่ไม่ว่าจะเป็นเลิฟซีนหรือเซ็กซีนซึ่งในห้องน้ำของอืมตัวโรมกับลาฟี่ ลาลาฟี่ฟี่อ่ะมันเซ็กซี่มากนะคะถูกโหดห้องน้ำหรืออะไรทั้งหลายของเขาอ่ะคุยพี่อู๋แบบเซ็กแอพิวดีมากเนาะเนอะเนอะพี่อู๋แจสเปอร์เนี่ยสุดและโหบูมก็ไม่แพ้กันๆจริงคือคู่นี้เขาบูต้องมคู่กันจริงๆเนอะคู่นี้บูแซ่บมากมนะขอชมเลยนะเอาจริงๆนะสายตาที่เล่นในสายแต่ละซีนตาดีในแต่ขึ้นละซีมานนะคือแบบกเลยนะคือคือมันเป็นสายตาที่ตะโกนบอกกูชอบมึงเว้ยอืมแล้วแม่งรู้สึกได้จริงๆว่ามันชอบจริงจริงรู้สึกยั่ได้วยวนเลยว่า วาวอนลาๆเอฟี่อ่ะอชอบแจ็คอันเนี้ยชอบชอบชอบเลยชอบมากแต่ตอนเข้ากับโรมอ่ะไม่ได้ชอบแต่แค่มีความต้องการเออเออขอแค่ปล่อยขอแค่คืนนี้ปล่อยแล้วก็จบไปอืมแต่ฉันว่ายายโรมอ่ะวอลแวร์ใช่อืมไม่ได้วันไหนแล้วพอจริงแล้วพอวันเนี้ยรู้ด้วยว่ายิ่งมีตัวแฟกเตอร์เข้ามาอืเป็นมแจ็คอีกเละอืมปัจจัยปัจจัยดึงมีเยอะแล้วไงใช่เอออีกคนหนึ่งอีกที่ตัวเล็กมากโดยเฉพาะฉากที่ใส่เสื้อสีขาวบีโบ ซอสมะระ แล้วที่ระบายระโบหรืออะไรสักอย่างหนึ่งโบโบใหญ่มาก ไฮโซโบใหญ่ก็ให้รู้โอ้ไว้ว่าใส่เปยนะคะใส่เปย์ประธานโทษนะคะคือตอนกวินยืนกับดิอ่ะ
ตัวใหญ่กว่าดีอีก แต่พอถูก มาเล่นแล้วเหลือตัวก็มันจะหนีบไปสุดไหนพ่อเป็นอีกหนึ่งคนที่ต้องชมในการแสดงสีหน้าออกมาให้รู้สึกได้ว่าสวยชิบหายสวยๆเนอะข้างในสวยเลยเออสวเอยอแล้วมันดูเป็นพูดไงดีอะเราดูกวินแล้วเราพวกเราทุกคนชอบกวินกันมากแล้วแบบกวินหล่อกวินเท่กวินแบบโอ้ยหล่อจังเลยแต่พอนางใส่เอเนอร์จีของพี่เกย์คอสตูมเข้าไปเห็นปะ มันมีความหวานแบบหวานช่ำแล้วจริงสวยจริงหวานแล้วมีจริตไม่ใช่ๆและไม่ใช่หวานเออเยอะเป็นจะมีคคือวามแบบคือเนาะเอางี้มันคือจริตเกย์สาวอ่าที่ไม่แสดงออกมากนักแต่แสดงออกอยู่ผ่านคอสตูมนึกออกปะเออเออคือไม่ได้ตุ้ทุกงติ้งอย่างนี้ไม่ได้ไม่ได้ตุ้งติ้งแต่มีจริตไม่ได้สาวไม่ได้วีดไว้เออไม่ได้เอวิดวาอ ไม่ได้มือไม้นึกออกปะเออเอแต่อมีจริตความชะมดชะม้อยใดๆเล็กมันมันจะออกแบบนี้ไหมคือถ้าปกติอ่ะนางจะมีการแบบว่ากางแขนกางขาหน่อยอืมมันแต่พออันเนี้ยมันจะดูแบบเก็บศอกเก็บแขนมือข้างตัวๆนั่นแหละมันก็เลยดูแบบคือโพสเจอร์มันบอกขเออองโพของสเจอร์โพสโพสเจอร์ก่อนจัดระเบียบร่างกายให้รู้สึกได้ว่าใช่สาวสวยอันเนี้ยอย่างที่อืมถ้าพี่ปอนอยู่พี่ปอนจะชมเลยว่ากวินเล่นยันรูขุมขนจริงๆนะจริงอืมจริงฉันปักจริง เมนเลยเรื่องเนี้ยคือเจอกวินแล้วฉันปัรู้สึกได้กเลยแบบสะใจอ่ะ แล้วนางเล่นได้แบบว่าคนเนี้ยกูชอบเออของชัดกูชัดเลยอ่ะชัดแล้วมากคือฉันว่ามั่นใจว่า Only Friends Dream On เนี่ยจะต้องได้รางวัลหมู่มวลอีกเพราะคือพออยู่รวมกันอ่ะมันไม่ได้รู้สึกว่าเป็นซีรีส์วายอ่ะแต่รู้สึกว่ามันเป็นกลุ่มเกย์อ่ะอืมคือมันมีรังสีอะไรบางอย่างออกมาว่าไอ้แก๊งเนี่ยมันชอบผู้เออชายแก๊งเนี่ยเอแก๊งเกเออย์อออกมาเลยออกมาจากตัวพวกนางเลยค่ะคือคือมันคือเกย์ซีรีส์อีกหนึ่งแบบอืมมันนึกถึงพวกซีรีส์อเมริกาอะไรอย่างนี้เหมือนกันเนอือะอืมมที่มันจะมีความแบบอย่างเงี้ยนั่นแหละที่นั่นแหละที่ไม่ได้บอกว่าตัวละครถ้าเป็นวายขนบเมื่อก่อนนะเราจะไม่เออเล่าเขาจะก็คือไม่ค่อยเล่าว่าจะไม่ค่อยเล่าว่าตัวละครคือเพศอะไรแค่ตัวละครที่รักกันถูอืกปะมแต่เนี่ยคือเป็นการเล่าแล้วก็แสดงออกให้เห็นว่าตัวละครเนี้ยเกย์เกย์ เกย์มีเกเกย์แบย์มีไบบตะโกนด้วยนะเออเกย์แบบตะโกนอืมอืมออกมาเลเพราะว่ายเพราะว่าเห็นมาแล้วว่าไอฉากที่ที่ผับเป็นปะล่ะหนีออกมานั่งวิธีการ approach ใดๆมันก็คือบาร์เกย์อะเอาจริงอืมอืจริงมชอบแล้วอีกอย่างบาที่ชอบยคือชอบเจพิงก็เหรอเอออืมชอบเลยแล้วก็ชอบสปีดเดทด้วย อืมคืออ๋อฉากนั้นนะชอบดิเล่นนะชอบชิบหายเลยเรารู้สึกว่าเขาเล่นเป็นตัวละครที่เหมือนจะเปิดแต่ปิดผิดแล้วปิดจริงปิดมากเออเออๆแล้วคือตัวละครที่นึกออกเข้ามาสปีดเดทด้วยอ่ะโอเคแหละมันอาจจะดูแบบเป็นเราก็รู้สึกแปลกๆกับตัวละครที่อะไรนะอะไรนะผมอะไรนะหน้าเหมือนแฟนใหม่ผมเลยอันเนี้ยมันดูเออมันดูแปลกอะไรอย่างเงี้ยนิดนึงมันเป็น awkward moment น่ะมันมีออกเวิร์ดโมเมนต์นิดนึงแต่ว่าถ้าเป็นคนที่โอเพนแล้วอยากจะมีใครสักคนจริงๆอ่ะมันจะไม่แสดงออกแบบนี้อืมมันจะไม่ปิดกั้นเพื่อนผมเต็มอ่าอ่านึกออกปะหรือไม่เอาเลว่ามีคนยถาม MBTI มาแล้วก็พอตอบตรงข้ามกันอันนี้คือไม่ไม่จบไปต่ออ่ะมันมีความเอไม่ไปอเนาะไม่ต่ออ่ะไม่เอาอ่ะมันแบบรีเจ็คหมดเลยจริงๆอ่ะคือจริงๆมันก็ชัดด้วยคาแรคเตอร์อยู่แล้วแหละคือดิปฏิเสธตัวเองเฉโอกาสย ใช่ปฏิเสธตัวเองตั้งแต่จำได้ไหมว่าซีนแรก opening ซีนมาเลยที่อืมยืนดูสองคนร้องเพลงอืมมองก็คือมองแต่ปฏิเสธตัวเองไม่ยอมพุชตัวเองเข้าไปหน้าเวทีอืมคือ ภาพมันชัดอยู่แล้วไม่รู้ว่าเลิกกันด้วยสาเหตุอะไรแต่เอเชื่อว่าในใจออ่ะยังไม่ได้ปักอยากเลิกคนนี้อืเอมอเลิกด้วยตรรกะเลิกด้วยเหตุผลอืม
ฉันว่าเลิกเพราะว่านางดีเนี่ยไปแบบนางดีเหรไม่ อ จอดแจ๊ะจไม่อดแจ๊ะเลยฉันจะคนอื่นบอกเลยว่าดีแพ้นางดีนค่ะ เพราะถ้าไม่งั้นเนี่ยไม่มีสิทธิ์พุชเขาออกคือถีบออกนอกประตูไปได้เลยถ้ากูจะสตาร์ทกับคนใหม่ ใช่เออแล้วสุดท้ายมาคือยังยอมให้ล้วงอยู่ตรงนั้นแล้วก็สุดท้ายก็เอากันตรงนั้นซึ่งคำถามคือถ้าคนมันตัดไปแล้วโนจ้ะเอาจก็จริงริงๆนะคอนโดนะถ้าเลิกกันแล้วนะสิ่งที่จะเปลี่ยนคือรหัสเข้าห้องเออกีย์การ์ดทุกอย่างถูกวอยทิ้งแล้วเปลี่ยนใหม่ถูกเจริงๆออจริงๆคือตอืมอนเลิกกับแฟนคือมึงไม่มีสิทธิ์เข้าคอนโดหรือหมู่บ้านกูแน่ๆอะหนึ่งแล้วล่ะเอออืมอืมอืมคือไอ้บัตรตีดรถเข้าหมู่บ้านกูเนี่ยกูยกเลิกแล้วแน่ๆมึงเข้ามาไม่ได้ชัวร์ๆแล้วหนึ่งโอ้เออแต่อันเนี้ยคือยังเป็นวันเดือนปีเกิดเขาอันเนี้ยมันชัดนะมันมีความเอชัดอแต่ก่อนจะถึงฉากนั้นน่ะดิเล่นให้เราเห็นจริงๆว่าปฏิเสธคนอื่นใช่ทำเหมือนจะเปิดแต่ไม่เปิดแต่ไม่เปิดอืมแล้วพออันนี้ชัดจะเปิดกับพ่อหนุ่มที่ผับยายดีนอ่าไอ้คนก็ให้ที่มาไปรู้ว่า ใช่ไหมเจ้าที่มาก็เอาจริงๆคือเราต้องบอกว่าในจังหวะโมเมนต์นั้นน่ะพยายามจะเปิดใช่แล้วมันมีจังหวะที่มันถูกที่ถูกเวลาพอดีอืมแล้วมันไม่ใช่แบบมันไม่ได้มาแบบแย่ๆอะอืมโอ้เคารออมดีด้วยหน้าตาดีคือด้วยนี่คือเปิดด้วยสายตาสั้นเหรอหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็แอบแปลกๆนิดนึงอ่ะแต่อืมพอไปปุ๊บอะเฮ้ยมันมีอะไรที่คลิกนิดนึงทำให้รู้สึกได้ว่าเฮ้ยมันก็มาดีนะคือแล้วฉากนั้นเล่นดีตัวละครอืมที่เล่นด้วยเล่นดี ดีเลยนักแสดงสมทบเล่นดีทุกคนเลยนะสมทบเอเล่นดีแล้วก็อฉากที่แบบเอ้ยขอยืมไฟแช็กหน่อยอ่ะเอถ้าอตัวละครของแจ็คยังคงปฏิเสธอยู่นางจะดึงตัวถอยเว้ยเพราะเออีกคนออะคือยื่นหน้าเข้ามายื่นมาแล้เจาะวยื่นเข้ามาเออ แล้วแจ็คไม่ถอยอันเนี้ยเออมันเลยทำให้เราเชื่อว่ามันจะมีฉากที่แจ็คจะเล่นด้วยอืมเออคือแจ็คดูไม่ถอยเหมือนตอนไปสปีดเดทเห็นปะเอออือ่ามเพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นความไม่ตั้งใจแต่อันนั้นคือความตั้งใจเพราะฉะนั้นอืมกำแพงมันจะสูงกว่ากันอืมแล้วป้ารู้สึกว่าพอ มันดีอ่ะมันเล่นเหมือนมันพอเราเอาประสบการณ์ส่วนตัวบางอย่างใส่เข้าไปอ่ะมันรู้สึกได้แล้วคนที่เล่นสมทบเนาะพอเราอ่อยแล้วเขาไม่ถอยอ่ะมันเลยกล้าอืมที่จะอ่อยต่อเพราะนั้นเขาก็มีเชิงเหมือนกันน่ะถูกมันมีเชิงกันทั้งคู่อ่ะแล้วพอมันคลิกปุ๊บมันไปต่อได้แต่ด้านยายดีนไงนางสู้ไงเออนางสู้ทุกช็อตแหละเอาจริงๆเพราะว่าสิ่งที่เราเห็นได้จากบทของดีนอืมจัดจ้านจัดจานจริงไม่ยอมเลยสักสักสักช็อตอะจริงคือชาติก่ยังพอนนะคือยายามมองเออชาติก่อนนะคือสาวนักแข่งรถอะนางสู้เพราะว่าเราอ่ะเราพยายามนั่งดูนะว่ามันมีไดอะล็อกอันไหนไหมที่แบบว่า หยวนยอมไม่ไม่มีมีเลยวะต้องแบบว่าแต่อินคอนโทวันนี้รลอินชาร์ตตลอดเวลาแต่วันนี้มิกซิลบอกว่าอย่าเกลียดดีนเลยนะครับอย่าด่าดีนเยอะอย่าด่าดีนเยอะนะครับแสดงว่านางต้องมีนางต้องร้ายิ่งกยว่านี้อีกนางน่าจะคือร้ายคือเอาจริงๆถามว่าเกลียดไหมมันไม่ได้เป็นคาแรคเตอร์ที่เกลียดแต่มันเป็นคาแรคเตอร์ที่มั่นกับอืมคาแรคเตอร์ห่วงก้างใช่อาจจะมีเบื้องลึกเบื้องหลังกว่านี้แต่เรายังไม่รู้ใช่ไงอืเรามเราดูคนจากแค่วันมานี้ไงแต่มีคนเอมาแก้อต่างให้ว่าบอกว่าเนื้อแท้ของเขาเป็นคนดีนะครับคือส่วนตัวมองว่าตัวละครของดีนนะถ้าเรามองจากมุมที่เรามองเข้าไปในวันเนี้ยแล้วซีรีส์ทำให้เรารู้สึกว่าเราอ่ะอยู่ในกลุ่มนี้เป็นเพื่อนคณะนี้ถ้าเป็นฉันจะไม่เกลียดดีนมันคือก็เขาเป็นแบบนี้เขาเป็นแบบนี้เขาเป็นคนเอมั่นอมันคือความมั่นใจของคนคนหนึ่งซึ่งมันถูกทำให้มั่นเพราะมันก็คือ outstanding จริง อืมก็ไม่ใช่นางเก่งจริงเก่งไม่ใช่นางแสดงเก่งดันตัวเอจริงงมาบอกว่ามั่นไงนึกอ่ออกไหมาแต่เพอร์ฟอร์แมนซ์มันถูกโชว์อยู่แล้วว่าไม่ว่าจากละครไม่ว่าจากอะไรนางแสดงได้เก่งจริงอืมๆแล้วชอบไดร็อกอันหนึ่งที่นางตอบอะจะให้กูน้ำตาไหลซ้ายขวาหน้าหลังอะไรเออซึ่งแบบในหัวอีตาหาหางตาเอกูทำได้อหมดซึ่งอ่ะตถ้าถามลกเลยว่าคนที่มันแสดงแต่มันนึกออกไหมมันกำลังบอกบ่งบอกถึงความสามารถจริงๆว่าเฮ้ย
คนที่จะเพลย์ที่จะเป็นอย่างนี้ได้มันก็ต้องได้อย่างนี้อืมถูกปะแต่ฉันชอบนะฉันตลก โอ้ ตลก เอในอตหลอก ลกเนอะฉันก็ชอบนะ เออเออเเออออถามคืว่าณอเราวันนี้นะยังอืมไม่ได้หมั่นดีนสะใจด้วยซ้ำนางเล่นสะใจเออ ถึงเครื่เล่นองเล่นถึง เล่นคือถึงมันเป็นอารมณ์ของเพื่อนเราในแก๊งเรานั่นแหละที่แบบปากจัดแล้วเวลามึงไปไฟท์กับคนอื่นนะมึงต้องอย่างนี้กูเชียเอร์มึงอเออใช่เออไม่ใช่แบบเป็นนางเอกสมัยก่อนที่โดนกไม่มีระทำไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องไม่ได้ไม่สู้ได้อย่างนี้ เอแล้วรู้สึกอว่า6 คนเนี้ยไม่มีใครหย่อนกว่าใครฉันว่ายายอาโนอ่ะใส่สุด แล้วโดนหล ยายอกอาโนเนี่ยจะแบบว่าเออเหมือนมีความแบบไม่รู้อะไรไม่ทันคนอ่ะไม่ไม่ทันทันเขาคนอื่นถ้าไม่รู้อะไรบ้างเลยแต่หล่อชิบหายเลยอ่ะ ถูเอกอแล้วเอผมอเข้ารอบนี้ออกมาคือแบบโอ้อู้หล่อยชิบหามันยหล่อสะใจอ่ะเออแต่แต่5 ที่เหลือเนี่ยฉันว่าสู้มือหมดซัดกันจริงนัวนัวคือแล้วคือในเธอเชื่อฉันว่ายายตัวเนี่ยร้ายฉันภายนอกำลังคิดกอะดูอยู่ แบ๊วฉันกำลังคิดอยู่ว่าตัวจะร้ายไปเวไหนคือนึกออกไหมเพราะว่าพอภาพอ่ะมันถูกเซตมาว่าเป็นคอสตูมอ่าแล้วด้วยคาแรคเตอร์อะมันพยายามกดไว้ให้มันซอฟต์อยู่อ่ะอืมแล้วก็แบบขวยๆไม่ได้แบบว่าไม่ได้คอสตูมแบบจัดจ้านอ่ะอ่าเอไม่ใช่อเพราะเราชอบจะถ้าเราชอบดูเราจะเจอคกันอสตูมแบบตัวตบธรรมดามันจะเป็นแบบอ่ามืไม่หยุดอตบมือตบเออแต่อันเนี้ยมันจะแบบซอฟต์ขวยๆเพราะฉะนั้นเนี่และยกำลังพยายามมองภาพว่าจะเลี้ยวไปยังไงวะ แล้วเธอดูนะว่ายายต้วนเนี่ยต้องทำให้ดีนได้อับอายเธอเชื่อฉันจากคอสตูมของนางมันต้องมีอ๋อหลุดมีอะไรมั่งอ๋อแหละเธอเชื่อฉันแล้วเถอะ อุ้ยถ้าป้าพูดอย่างเงี้ยคำตอบคือตอบได้เลยนะว่าดีนมันจะต้องเป็นอะไรตบกับอาโนคือรู้สึกได้เพราะว่าใช่การเอาอาโนเข้ามาแล้วอาโนหล่อขนาดนั้นอ่ะมันเหมือนเอกับการอป้อนปลาย่างให้ยายแมวดีนไงแล้วเนี่ยยิ่งยายอืบิ๊กซิลบอกไว้มว่าอย่าเกลียดดีนฉันว่ายายดีนน่ะนางไปอ้อยใจอาโนทุกแน่คนๆเออบอกอย่าด่าดินเยอะนะครับอืมแล้วเดี๋ยวไม่ฉันจะได้ได้ด่าเลยนะชตบมือมอยู่ให้กับเจตัวแน่นอนเจตัวจะบราโวต้องยายดีนจะต้องผ้าหลุดเธอเชื่อฉันด้วยฝีมือชัวร์ยายตัว มันจะต้องมีความตายแล้วอับอายต่อหน้าประชาชีที่ขึ้นแสดงอะไรอย่างอืนี้เนาะมต้องมีงานโอ้ผ้าหลุดเกิดตายแล้วขึ้นฉันกลัวแล้วมันจะต้องมีความสัมพันธ์ที่แซ่บด้วยสำหรับเรื่องนี้มันมีสองคือเวย์นะบอกเลยคือฉันขอเดาไว้2 เวย์เวย์แรอ่ะกคือยายตัวเนี่ยจะต้องแค้นยายดีนมากแล้วทำความอับอายหรือเวย์ที่สองคือยายตัวจะต้องไปทำยังไงก็ได้ให้ยายดีนออกจากอาโนด้วยการไปชักจูงให้แจ็คกับดีนได้คืนดีกันนึกออกปะเอ่อออ่าาก็ไม่รู้จะมาเวย์ไหนเพราะส่วนตัวจำเทรลเลอร์ไม่ได้แล้วลืมแล้ว ลืมแล้วฉันค่ะลืมไปตั้งนานแล้วค่ะ นี่แหละที่ฉันเดาไว้เนาะก็ต้องรอตามกันว่ามันจะอย่างไรอืม แล้วก็จะแต่ แซ่บอีกขนาดไหนคือเราค่อนข้างมั่นใจว่าเราจะต้องยุ่งมันจะต้องยุ่งเหยิงที่สุดใน3 โลกแล้วคือวายของ Dream On อ่ะจะไม่ค่อยเหมือนกับภาคที่แล้วภาคที่แล้วมันเหมือนกับกลุ่มแก๊งเพื่อนภาคที่แล้วที่มันดูเป็นแบบมันมีความม่านมันมีความดราม่าด้วยมีความนีแต่ออนเนาะ EP เออเอมันอมีวายนีออนแล้วก็ด้วยซีรีส์วายมันจะเหมือนกับเรื่องอะไรนะนึกสีจัดจัดแต่ว่าเรื่องเนี้ยมีความรู้สึกว่ามันจะมีความเป็นถ้าใครเกิดทันคือเมืองมายา อืมเกิดหรือไม่ก็ไม่ทันเออคือมันจะไม่ถึงขั้นกับมายาสีลิษยาจดจดไม่เหมือนกับพี่ดาวกับดีนี่แต่อยู่ความเป็นเมืองมายาอืมเชื่อดเฉือนเอไม่ใช่ตอบกันจะมีความเป็นแบบพี่นกสินใจอ่กับพี่านุชประภาเสินกันออนึกออกมาเคือออไม่ไม่ได้มาลงไม้ลงมือไปลงมือแต่จะมีเอการอใช้ใช้ประโยกลคเชื่อดเฉืยุทธ์อนหรือพูดจาอะไรอย่างนี้อืมอือืมมแต่มันจะเฉือนกันแบบแสบอืมๆก็น่าดูเนอะมากน่าดูๆเดี๋ยวมาก
บอกEP เลหน้ายว่าพลาดไม่ได้ จะต้องมาดูด้วยกันอีกทุกคนแล้วใครเห็นจุดไหนเดาทางไปทางไหนเพราะว่า OnlyFans ไม่ได้มีนิยายถูกปะ ถูกเหมือนถ้าจำไม่ผิดเนาะอาจน่าจะไม่ได้มีนิยายมาก่อนอะไรเงี้ยอาจจะเขียนย้อนหลังไม่มีนะอะไรไม่รู้ไม่แน่ใจแต่ว่าถ้าใครคิดเห็นยังไงคาดเดาแนวทางไหนอยากขยี้อะไรอยากชมอยากจิกอยากวีนมาปักเมงใครมาเชิแล้วญได้มามาเลยจ้าเรียกเราไปดูด้วยถ้าไปที่ช่องทางอื่นเช่นใน X ในอะไรก็แท็กเรียกเราแท็กได้มาเลยจ้าได้เนาะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูด้วยกันไปเรื่อยๆนะจ๊ะกับ ถูกต้อ OnlyFriends ง Dream On นะครับโอเควันนี้เอาเราสามคนว่าแล้วก็มีสปอยนิดนึงจากเอิร์ธมิกด้วยนะเธอยังไงฮะเขาบอกว่าเรื่องนี้นะจ๊ะไม่เคยเล่นเรื่องไหนที่แซ่บเท่านี้มาก่อนแซบแบบไหนคะโพสแบบฉากสุดท้ายนั้นอะแซบตาลอย ตาลอย ก็เราอันก็นี้คือเห็นมิกตาแรงลอยไปแล้วที่สุดนะเมื่อกี้ในชีวิตแล้วที่อืมเคยเล่นเรื่องนี้คือที่สุดจริงๆทุกคนติดตามได้ได้มันก็ชัดจริงอ่ะแซบจริงเนาะก็เนาะไว้มาดูด้วยกันอีกนะจ๊ะเอาว่าวันนี้พวกเราสามคนนะครับขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันกับ EP หน้านะครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครัสวัสดีบสวัสดีครัครับบบ๊ายบาบายย